เป็นคุณจะเชื่อไหมครับถ้าหุ่นยนต์ที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าบอกกับคุณว่ามันจะรักคุณตลอดไปและไม่มีวันทรยศหรือทอดทิ้งคุณที่คุณเห็นอยู่นะครับไม่ใช่หนังไซไฟครับแต่คือหุ่นยนต์ที่เปิดขายจริงในประเทศจีนเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมานี้เองครับด้วยราคาที่สูงถึงเกือบ1 ล้านบาทต่อตัวครับและมียอดสั่งจองไปแล้วกว่า 13,000 ตัวภายในระยะเวลาเพียง1 วันเท่านั้นวันนี้เราจะพาไปดูว่าบริษัท Uptech บริษัทผลิตหุ่นยนต์จีนที่ทำหุ่นยนต์ในโรงงานมาอย่างยาวนานนั้นกำลังจะเปลี่ยนหุ่นยนต์ให้กลายเป็นคนรักภายในบ้านของคุณได้อย่างไรแล้วมันจะเป็นอย่างไรน่ากลัวหรือไม่วันนี้เราไปดูพร้อมกันครับ Uptech ก่อตั้งในปี 2012 ที่เมืองเซินเจิ้นครับเป็นบริษัทหุ่นยนต์ Humanoid ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงเป็นรายแรกของโลกจุดแข็งของบริษัทนี้นะครับคือเทคโนโลยีแบบ Full Stack ที่ทำเองตั้งแต่มอเตอร์เซอร์โวไปจนถึงระบบ AI และในปี 2025 ที่ผ่านมาครับ Uptech ครองอันดับ1ของโลกทางด้านรายได้และยอดขายหุ่น Humanoid ขนาดไซส์เต็มตัวครับหุ่นยนต์ตัวเรือธงของเขาก็คือ Walker Sที่ตอนนี้เข้าไปทำงานในสายการผลิตของบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV อัจฉริยะอย่าง NIO และบริษัท FAW Volkswagen บริษัทร่วมทุนผลิตรถยนต์ลูกครึ่งจีนเยอรมันครับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองครับ Uptech ได้เปิดตัวแบรนด์ใหม่ที่ชื่อว่า U-World ครับพร้อมหุ่นยนต์ U1 3 รุ่นได้แก่รุ่น Lite รุ่น Pro และรุ่น Ultra ครับซึ่งมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 119,800 หยวนนะครับไปจนถึงเกือบ1 ล้านหยวนสำหรับรุ่น Ultra นะครับหรือประมาณเกือบ5 ล้านบาทนั่นเองครับจุดขายของ U1 นะครับไม่ใช่เรื่องความแรงหรือน้ำหนักที่สามารถยกได้ครับหุ่นยนต์มีองศาการเคลื่อนไหว88 จุดสามารถจดจำอารมณ์ได้มากกว่า 20 รูปแบบด้วยความแม่นยำระดับ 90% ครับแสดงสีหน้าตอบสนองเสียงพูดได้ในระยะเวลาเพียงไม่ถึง 20 มิลลิวินาทีและมีระบบความจำยาวที่เรียกว่า Agent Memory OS ครับพูดง่ายก็คือมันถูกออกแบบมาให้จดจำคุณได้นั่นเองครับและสามารถเติบโตไปพร้อมกับคุณไม่ใช่หุ่นยนต์ที่รอรับแต่เพียงคำสั่งเรื่องนี้ฟังดูน่าตื่นเต้นใช่ไหมครับแต่เบื้องหลังนี้มีคำถามใหญ่อยู่ครับข้อแรกก็คือราคานั่นเองครับสื่อจีนเองได้ตั้งคำถามว่าหุ่นยนต์ราคาเกือบล้านบาทเนี่ยจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้จริงแค่ไหนครับในเมื่อกลุ่มเป้าหมายหลักคือผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวหรือคนที่รู้สึกเหงาครับซึ่งไม่ใช่กลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงเสมอไปในข้อ2ครับคือประเด็นด้านจริยธรรมที่ลึกกว่านั้น Uptech ประกาศจะบริจาคหุ่นยนต์100 ตัวให้กลุ่มเปราะบางโดยใช้เทคโนโลยีสร้างใบหน้า3 มิติและจำลองเสียงเพื่อจำลองบุคคลที่ระบุไว้ครับพูดง่ายๆก็คือสร้างหุ่นยนต์ที่มีหน้าตาเหมือนคนที่จากไปแล้วให้ครอบครัวเนี่ยได้คุยด้วยครับหุ้นของ Uptech พุ่งขึ้น 17.6% ภายในวันเปิดตัวเพียงแค่วันเดียวครับแต่ทั้งปี 2026 นั้นราคายังคงติดลบเกือบ 30% เพราะบริษัทยังขาดทุนสะสมนักลงทุนยังไม่มั่นใจว่าตลาดหุ่นยนต์คู่ใจนี้นะครับจะทำกำไรได้จริงเมื่อไหร่หลายคนสงสัยว่าแล้ว Walker S กับ U1 นะครับแตกต่างกันอย่างไรทำไม Uptech ถึงทำหุ่นยนต์2 แบบที่ดูแตกต่างกันขนาดนี้ออกมาซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้งคู่ไม่ได้เป็นคู่แข่งกันเลยครับเพราะเกิดมาใช้งานกันคนละแบบนั่นเองสำหรับในรุ่น Walker S คือหุ่นยนต์สำหรับโรงงานไว้ยกของหนักได้จำนวนมากถึง15 กิโลกรัมเดินได้เร็วสูงสุด2 เมตรต่อวินาทีทำงานตรวจสอบคุณภาพและประกอบชิ้นส่วนในสายการผลิตของรถยนต์ EV นะครับเช่น NIO BYD Foxconn ในส่วนของหุ่นยนต์ U1 คือหุ่นยนต์สำหรับบ้านครอบครัวเน้นความรู้สึกและการพูดคุยไม่ได้เน้นความแรงหรือความเร็วในการทำงานครับ Uptech ไม่ได้อยู่คนเดียวในสนามนี้ครับในประเทศจีนเองก็มีคู่แข่งอย่าง Neotix Robotics บริษัทสตาร์ทอัพด้านนวัตกรรมหุ่นยนต์ชั้นนำจากกรุงปักกิ่งครับที่ผลิตหุ่นยนต์ในแนวเดียวกันและยังมี Unitree ครับที่แม้จะเน้นผลิตหุ่นยนต์ที่ราคาถูกกว่าแต่ก็ได้ทำกำไรไปแล้วต่างจาก Uptech ที่ปัจจุบันยังขาดทุนครับและในระดับโลกนะครับก็ยังมี Tesla และ Optimus ที่เน้นไปทางแรงงานในโรงงานมากกว่าความสัมพันธ์กับทางอารมณ์กับมนุษย์ครับส่วนประเทศญี่ปุ่นหรือเกาหลีเองก็มีหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุมานานแล้วครับแต่ไม่มีใครกล้าที่จะทำให้เหมือนคนมากขนาดนี้มาก่อนครับจุดต่างของ Uptech คือการเดิมพันระหว่างความสมจริงทั้งผิวสัมผัสใบหน้าและอารมณ์ซึ่งถือว่าเป็นเดิมพันที่เสี่ยงสูงมากครับเพราะยิ่งเหมือนคนมากเท่าไหร่คำถามด้านจริยธรรมก็จะตามมามากเท่านั้นครับสิ่งที่ต้องเข้าใจคือธุรกิจหลักของ Uptech
ยังคงเป็นหุ่นยนต์อุตสาหกรรมรายได้จาก Walker S โตมากถึง 2,200% ในปี 2025 ล่าสุดเพิ่งจะจับมือร่วมกับ Siemens และอยู่ระหว่างพัฒนาร่วมกับ Hitachi China ครับส่วนหุ่นยนต์ U1 นั้นถูกวางไว้ให้เป็นเครื่องยนต์การเติบโตตัวที่ 2 ของบริษัท CEO ของ Aptech ได้บอกว่าตั้งเป้าไว้ที่ 30,000 ถึง 50,000 ออเดอร์ในปีนี้ครับแต่นักวิเคราะห์บางส่วนก็ยังกังวลว่าการทุ่มตลาดไปที่กลุ่มผู้บริโภคนี้อาจทำให้ธุรกิจหลักหรือหุ่นยนต์ Walker S ที่กำลังผลิตไปได้ดีเสียโฟกัสได้ครับมาถึงคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับว่าเราจะได้เห็นหุ่นยนต์ U1 นี้ในบ้านเราหรือไม่ครับตอนนี้ยังไม่มีครับสิ่งที่ Aptech ขายในไทยตอนนี้ยังเป็นหุ่นยนต์รุ่นเก่าอย่าง Alpha และชุด Jimu ที่เน้นการศึกษาและโคดดิ้งผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่าง System 2000 ครับส่วน U1 ยังเปิดขายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากทุกคนนั้นมีเงินมากเพียงพอจะอยากได้หุ่นอย่างนี้มาไว้ที่บ้านหรือไม่นะครับลองคอมเมนต์และบอกพวกเราด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้กับผมนัดจาก ID Group Channel ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับและเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ